สวัสดีครับลงกึ่งช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ0639645239อันนี้เรามารีวิวเรือนนะครับเว็บ110i 28มิลนะครับตัวนี้ควานด้วยระบบ CNC นะครับเวลาไปใส่แล้วไม่ต้องกลัวครับว่ารถจะเร่งค้างหรือว่าจะเบาดับครับสามารถปรับตั้งจูนได้ทั้งอากาศและก็ใบลิ้นเร่งนะครับใบลิ้นเร่งตัวนี้เวลาปิดเปิดนะครับมีความแม่นยำมากครับกับเซ็นเซอร์ตัวแมปที่จับข้างเรือนนะครับควานด้วยระบบ CNC ครับตรงนี้องศาเอียงเท่ากับของเดิมที่มาจากศูนย์เลยนะครับแต่ว่าขยายลิ้นให้ใหญ่ขึ้นครับแล้วนอกจากนี้เรายังมีลิ้นเร่งของปาวานอีกนะครับอันนี้เป็น110i นะครับเดี๋ยวเรามาดูลิ้นเร่งของปาวานกันนะครับ125i รีวิวให้เห็นกันเลยนะครับตัวนี้110i ขอโทษนะครับหยิบผิดเดี๋ยวเราเอาของปาวานมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงความแตกต่างอันนี้ครับเป็นเรือลิ้นเร่งของปาวานปาก30นะครับอันนี้มี29 30นะครับปาวานอันนี้30ครับดูที่ใบครับจะมีต่อโค้ดไว้ครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับเวลาคว้านใช้ระบบคว้าน CNC นะครับทำให้การปิดเปิดของใบนะครับกับแมปสีดำที่อยู่ข้างเรือนนะครับเวลาปิดเปิดแล้วแมปจะไปสั่งที่กล่องนะครับนี่ครับใบเปิดสุดนะครับเราก็ปิดสนิทครับไม่มีช่องไม่มีแสงผ่านได้เลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมรีวิวมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับขออภัยด้วยนะครับก็เนี่ยครับไม่มีแสงลอดเข้าเลยนะครับอันนี้การที่ใบปิดสนิทนั้นทำให้เครื่องยนต์เดินได้เสถียรครับแล้วก็ทำให้ระบบการจ่ายน้ำมันนั้นแม่นยำครับไม่รวนครับไม่เดินหอบครับแต่เกิดใบมันร่วมรวนได้มันก็อาจจะเร่งหรือว่าอาจจะเดินหอบได้นะครับอันนี้ปิดเปิดแม่นยำครับสกรูน็อตตั้งอากาศก็ใช้ได้ปกตินะครับตรงนี้แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีเรือน CB อีกนะครับอันนี้เป็นเรือน CBR ครับนี่ครับควานด้วยระบบ CNC เช่นเดิมนะครับอันนี้เป็นลิ้น CBR เรือน CBR ลิ้น33มิลนะครับสนใจสั่งได้นะครับราคาไม่แพงครับถูกมากครับเพราะว่าเราขึ้นทีหนึ่งทำทีหนึ่งหลายร้อยตัวครับอันนี้เราก็มารีวิวให้ลูกค้านะครับร้านอะไหล่หรือว่าช่างหรือว่าสายดันสายซิ่งสนาม201เมตรใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้เรือนยิ่งใหญ่อากาศยิ่งเยอะท้ายยิ่งเดินยิ่งไหลครับสนใจก็สอบถามได้ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ